หลังจากที่อิสราเอลอนุมัติแผนการส่งกำลังทหารเข้าสู่ประเทศเลบานอนโดยตรง ปราบปรามกลุ่มฮิซบุลเลาะห์และขู่ว่าจะทำลายล้างในสงครามเบ็ดเสร็จหากเกิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบเลบานอนจะเป็นฝ่ายได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากที่ฮิซบุลเลาะห์ปล่อยคลิปโดรนสอดแนมเมืองท่าไฮฟาเหนือฐานทัพทหารอิสราเอลโดยสื่ออิสราเอลระบุว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายที่สุดของกองทัพอิสราเอลส่วนนักข่าวอัลจาซีราประเมินว่าการเผยแพร่คลิปของฮิซบุลเลาะห์เป็นการตอบสนองต่อคำขู่ของอิสราเอลที่ว่าพร้อมจะทำสงครามเต็มรูปแบบเพื่อส่งสารว่าพวกเขาก็มีเขี้ยวเล็บและพร้อมรบเช่นกันอีกทั้งยังต้องการบอกว่าพวกเขามีเป้าหมายอยู่ในกำมือแล้วล่าสุดฮัสซันนัสรูเลาะห์ผู้นำฮิซบุลเลาะห์กล่าวสุนทรพจน์ผ่านสถานีโทรทัศน์ระบุว่าทุกสิ่งที่ศัตรูพูดตลอดจนคำขู่และคำเตือนที่ผู้ไกลเกลี่ยนำมาและสิ่งที่ถูกพูดกันอยู่ในสื่ออิสราเอลเกี่ยวกับสงครามในเลบานอนไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัวแต่เป็นอิสราเอลต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายหวาดกลัวเพราะอิสราเอลรู้ดีว่าไม่มีสถานที่ใดในอิสราเอลจะปลอดภัยจากขีปนาวุธและโดรนของเราการโจมตีของเราจะไม่เลือกปฏิบัติขีปนาวุธและโดรนทุกตัวถูกกำหนดเป้าหมายและข้อพิสูจน์ก็คือโดรนของเรารู้ว่าเรามีรายการเป้าหมายและเรามีความสามารถในการเข้าถึงเป้าหมายเหล่านั้นทั้งนี้อิสราเอลรู้ดีว่าเราเตรียมตัวสำหรับวันที่เลวร้ายและยากที่สุดและศัตรูก็รู้ดีว่ามีอะไรรออยู่นั่นคือสาเหตุที่ทำให้อิสราเอลถูกขัดขวางมาเป็นเวลา9 เดือนนอกจากนี้นัสรูเลาะห์ยังระบุต่อว่าฮิซบุลเลาะห์อาจจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในดินแดนอิสราเอลซึ่งหากมีการทำสงครามกับเลบานอนฝ่ายต่อต้านจะต่อสู้อย่างไร้ข้อจำกัดและไร้กฎเกณฑ์ขณะที่แนวรบเลบานอนก็กำลังสร้างความแตกต่างกับการเผชิญหน้าต่ออิสราเอลในวงกว้างและดึงทรัพยากรทางทหารของอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาด้วยอย่างไรก็ดีวิธีแก้ปัญหานั้นก็มีชัดเจนสำหรับการหยุดยิงที่แนวรบเลบานอนและนี่เป็นเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะบรรลุเป้าหมายนี้นั่นคือการยุติสงครามและการลุกรานในฉนวนกาซารวมถึงต่อประชากรของเราในฉนวนกาซาด้วยผู้นำฮิซบุลเลาะห์ยังเตือนอีกว่าอิสราเอลต้องรอเราทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศฮิซบุลเลาะห์จะต่อสู้โดยไม่มีข้อจำกัดการข่มขู่เราด้วยการทำสงครามกับเลบานอนไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัวเราได้เตรียมตัวสำหรับวันที่ยากลำบากที่สุดแล้วผู้นำกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ยังเตือนไปยังไซปรัสด้วยว่าหากเปิดสนามบินและฐานทัพให้อิสราเอลเล็งเป้าหมายไปยังเลบานอนนั่นจะหมายความว่ารัฐบาลไซปรัสเป็นส่วนหนึ่งของสงครามก็จะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีด้วยขีปนาวุธของเราด้วยเช่นกันขณะที่สำนักข่าวอัลจาซีราก็รายงานโดยอ้างคำพูดของนายอิบราฮิมมุสซาวีสมาชิกฮิซบุลเลาะห์ซึ่งกล่าวไว้ว่าแม้ทางกลุ่มจะไม่ต้องการทำสงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอลแต่ก็พร้อมที่จะสู้รบหากเหตุการณ์ถูกบังคับโดยฮิซบุลเลาะห์นั้นเตรียมพร้อมเสมอและพร้อมมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาพื้นที่บางส่วนของเรายังอยู่ภายใต้การยึดครองซึ่งเราต้องกลับมาตกเป็นเป้าหมายความรุนแรงของอิสราเอลขณะเดียวกันหลังจากที่อิสราเอลได้มีคำขู่สงครามเต็มรูปแบบออกมาและระดมโจมตีหลายเมืองในเลบานอนอย่างต่อเนื่องทางกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนก็ได้เปิดการโจมตีครั้งใหม่ด้วยขีปนาวุธมากกว่า12ชุดเข้าไปยังดินแดนที่ถูกยึดครองทางตอนเหนือเพื่อตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลที่มีต่อทางตอนใต้ของเลบานอนทางนี้ฮิซบุลเลาะห์กล่าวว่านักรบของตนมุ่งเป้าไปที่ค่ายทหารของอิสราเอลด้วยจรวดคัดยูชาและปืนใหญ่หลาย10 นัดซึ่งทางด้านกองกำลังอิสราเอลก็ออกมายอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกโจมตีโดยนักรบฮิซบุลเลาะห์มีการระบุขีปนาวุธได้ประมาณ15 ลูกจากเลบานอนโดยเป็นการโจมตีตรงไปยังพื้นที่เคอร์ยัตชมูนาด้านนายโจอาฟกัตแลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลก็ได้ประเมินสถานการณ์ร่วมกับนายพลเฮอร์ซี่ฮานเลวีเสนาธิการทหารบกซึ่งกัตแลนนั้นต้องการเน้นย้ำว่าอิสราเอลสามารถต่อสู้กับภัยคุกคามด้วยโดรนของฮิซบุลเลาะห์ได้อย่างไรรวมถึงสิ่งใดๆที่สามารถทำได้ในเวลาเร็วที่สุดและอิสราเอลก็ควรจะเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ขณะที่ฮาเลวีระบุว่าอิสราเอลพร้อมในระดับการแจ้งเตือนภาคพื้นดินสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ทั้งนี้ความสามารถของโดรนฮิซบุลเลาะห์เองก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับอิสราเอลแต่อย่างใดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ